เสียงล้อรถที่บดบี้ไปบนถนนลูกรังครุขระทำให้วารินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเบาๆเธอมองออกไปนอกหน้าต่างของรถยนต์คันหรูที่ฝุ่นเกาะจนหม่นวิวสองข้างทางเป็นท้องนาเขียวขจีและบ้านเรือนไม้เล็กๆที่ดูแตกต่างจากตึกระฟ้าที่เธอคุ้นเคยในกรุงเทพคุณวารินครับถึงแล้วครับคนขับรถกล่าวพลางเปิดประตูให้วารินก้าวลงจากรถด้วยท่าทีที่ดูสง่างามแม้เธอจะพยายามแต่งตัวให้เรียบง่ายแต่กระเป๋าแบรนด์หรูและรองเท้าราคาแพงก็ยังสะท้อนความเป็นตัวตนของเธอหน้าประตูโรงเรียนไม้เก่าที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านวารินพบกับเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอย่างร่าเริงและทันใดนั้นเสียงหวานๆก็เรียกเธอจากด้านหลังสวัสดีค่ะคุณคงเป็นคุณวารินที่มาช่วยงานอาสาใช่ไหมคะวารินหันไปมองหญิงสาวในชุดเสื้อยืดธรรมดากับกางเกงยีนซีดยืนยิ้มต้อนรับอยู่ตรงหน้าผมยาวมัดรวบง่ายๆแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะคุณฉันชื่อกวางค่ะเป็นครูสอนศิลปะที่นี่ยินดีที่ได้รู้จักนะคะหลังจากแนะนำตัวกันเสร็จกวางพาวารินไปเยี่ยมห้องเรียนศิลปะเล็กๆที่เต็มไปด้วยผลงานของเด็กๆที่ใช้วัสดุธรรมชาติเช่นใบไม้หินและดินเหนียววารินพยายามพูดคุยกับเด็กๆแต่ดูเหมือนจะไม่คุ้นชินคุณวารินเคยวาดภาพไหมคะกวางถามพลางหยิบกระดาษและผู้กันให้ไม่ค่อยได้วาดค่ะงานยุ่งตลอดกวางยิ้มก่อนจะท้าทายเบาๆลองดูสิคะศิลปะไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวแต่ยังช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยวารินรับคำท้าและเริ่มวาดอย่างลังเลแต่เมื่อวาดเสร็จเธอกลับได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากกวางวาดแมวเหรอคะกวางชี้ไปที่ภาพที่ดูเหมือนจะเป็นแมวแต่มองใกล้ๆอาจจะเหมือนหนูมากกว่าวารินหน้าแดงเล็กน้อยฉันตั้งใจวาดแมวแต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดกวางหัวเราะไม่เป็นไรค่ะสิ่งสำคัญคือความตั้งใจคุณน่ารักดีนะคะในขณะเดียวกันมีเหตุการณ์เล็กๆเกิดขึ้นเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในห้องพร้อมถือดอกไม้ป่าช่อหนึ่งมาให้กวางครูกวางครับผมเก็บมาให้ครูครับเด็กชายพูดอย่างภูมิใจวารินมองภาพนั้นด้วยความสงสัยคุณครูเป็นที่รักของเด็กๆมากเลยนะคะพวกเขาเป็นเหมือนครอบครัวของฉันค่ะกวางตอบด้วยสายตาอบอุ่นวารินเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนความเรียบง่ายและจริงใจที่เธอไม่พบในโลกธุรกิจที่เธอจากมาในระหว่างวันเด็กๆเล่นสนุกจนกระแทกแจกันดินเผาล้มแตกวารินรีบหยิบเศษแจกันมาช่วยกวางเก็บแต่กลับทำมือของตัวเองโดนเศษแจกันบาดกวางรีบคว้ามือเธอไปทำแผลคุณไม่จำเป็นต้องช่วยขนาดนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวมือเสียหมดกวางพูดขณะทำแผลให้แค่รู้สึกว่าต้องช่วยวารินตอบพลางมองใบหน้าของกวางใกล้ๆกวางเงยหน้าขึ้นมาสบตารอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นอีกครั้งคุณดูไม่เหมือนคนที่แค่ทำตามหน้าที่เลยค่ะวารินนิ่งไปชั่วครู่รู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหัวใจภาพของกวางที่ยิ้มและห่วงใยเธอยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดของวารินแม้เธอจะกลับไปที่พักคืนนั้นโลกของวารินเริ่มสั่นคลอนเล็กๆเมื่อเธอค้นพบความหมายใหม่ในชีวิตผ่านผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เธอเพิ่งรู้จักเช้าวันถัดมาวารินแต่งตัวพร้อมสำหรับวันใหม่ในชนบทเธอเลือกเสื้อยืดเรียบๆกับกางเกงยีนที่ดูธรรมดากว่าปกติหวังว่าจะเข้ากับบรรยากาศมากขึ้นแต่ดูเหมือนเธอจะลืมไปว่ารองเท้าผ้าใบคู่นั้นยังเป็นแบรนด์ดังที่ใครเห็นก็ดูออกคุณวารินดูเหมือนพร้อมแล้วนะคะกวางกล่าวต้อนรับด้วยรอยยิ้มพอไหวไหมคะวารินถามอย่างลังเลกวางหรี่ตามองรองเท้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่คะ50,000
28,000ควารินตอบตรงๆกวางหัวเราะออกมา28,000ฉันว่าเท้าคุณไม่กล้าสัมผัสพื้นเลยแน่ๆวารินหน้าแดงเล็กน้อยแต่กลับยิ้มตอบงั้นวันนี้ฉันจะลองพิสูจน์ให้ดูว่ามันเหมาะสำหรับการเดินบนถนนลูกรังไหมในระหว่างที่วารินช่วยขนหนังสือเข้าห้องเรียนเด็กๆต่างวิ่งกรูกันมาหาเธอพวกเขาสนุกกับการเล่าความฝันของตัวเองให้วารินฟังพี่คนสวยผมอยากเป็นนักบินเด็กชายคนหนึ่งพูดขึ้นงั้นเหรอแล้วหนูอยากบินไปที่ไหนคะวารินถามไปดวงจันทร์ครับแต่แม่บอกว่ามันแพงมากไม่แพงเกินความพยายามหรอกควารินตอบพร้อมยิ้มให้อย่างจริงใจกวางแอบมองเหตุการณ์จากมุมหนึ่งของห้องเธอรู้สึกแปลกใจกับการที่วารินดูเข้ากับเด็กๆได้ดีช่วงบ่ายหลังจากเสร็จงานวารินเดินออกมาหากวางที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้กวางกำลังวาดภาพวิวท้องนาคุณดูมีสมาธิดีนะวารินพูดพลางนั่งลงข้างๆฉันกำลังวาดภาพเพื่อใช้สอนเด็กๆค่ะวารินมองภาพนั้นก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังนี่คุณเรียกว่าต้นไม้เหรอคะดูเหมือนมัดผักชีมากกว่ากวางหัวเราะถ้าคุณไม่บอกฉันก็ยังคิดว่ามันดูดีแล้วนะคะขอโทษค่ะฉันแค่พูดตรงไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะคุณช่วยให้ฉันมองเห็นข้อเสียของตัวเองฉันชอบตรงนี้นะกวางพูดพร้อมยิ้มอย่างมีเสน่ห์ในช่วงเย็นมีเด็กคนหนึ่งล้มและร้องให้วารินรีบเข้าไปช่วยทันทีเธออุ้มเด็กคนนั้นไว้และพาไปล้างแผลคุณอุ้มเด็กได้นุ่มนวลจังค่ะกวางกล่าวอย่างชื่นชมทำไมคะคุณคิดว่าฉันอุ้มแต่กระเป๋าแบรนด์เนมหรือยังไงวารินแกล้งพูดติดตลกเปล่าค่ะแค่ไม่คิดว่าคุณจะทำได้ดีขนาดนี้วารินยิ้มตอบแต่เธอก็เผลอปล่อยหลุดคำพูดที่ทำให้กวางรู้สึกแปลกใจก็เพราะฉันเคยมีน้องสาวที่อายุน้อยกว่านี้นิดหน่อยก่อนที่เธอจะจากไปกวางชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพยายามเปลี่ยนเรื่องงั้นเราไปเก็บดอกไม้กันดีกว่าค่ะเด็กๆรอทำช่อดอกไม้อยู่ในคืนเดียวกันวารินนั่งมองดาวบนท้องฟ้าผ่านหน้าต่างเธอคิดถึงบทสนทนากับกวางในวันนี้ความรู้สึกอบอุ่นและเบาสบายในใจที่เธอไม่เคยรู้จักเริ่มก่อตัวขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของชนบทเธอรู้ว่าเธอไม่ได้มาเพียงเพื่อทำงานอาสาอีกต่อไปเช้าวันใหม่ในชนบทวารินตื่นมาพร้อมเสียงนกร้องเธอเดินออกจากที่พักเล็กๆของเธอที่ตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนก่อนจะเห็นกวางกำลังรดน้ำต้นไม้ที่ลานหน้าโรงเรียนตื่นเช้าจังนะคะวารินกล่าวพลางเดินเข้ามาหากวางหันมายิ้มอยู่ที่นี่ต้องตื่นเช้าค่ะแสงเช้าสวยที่สุดวารินมองรอบๆเห็นแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านท้องนาเธอยิ้มบางๆฉันว่าคุณอาจจะพูดถูกในช่วงสายกวางชวนวารินไปวาดภาพกับเด็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่คุณวารินวันนี้อยากลองวาดอะไรดีคะกวางถามพร้อมส่งกระดาษวาดรูปให้ถ้าฉันวาดต้นไม้แล้วมันเหมือนผักชีอีกคุณจะหัวเราะไหมวารินแกล้งพูดกวางหัวเราะเบาๆหัวเราะค่ะแต่จะช่วยคุณวาดให้ดูเหมือนต้นไม้จริงๆทั้งสองใช้เวลาวาดภาพไปพร้อมๆกับเด็กๆในระหว่างนั้นวารินเริ่มรู้สึกถึงความสนุกที่ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบเพียงแค่ได้สร้างบางสิ่งด้วยมือของตัวเองในบ่ายวันนั้นเด็กๆหลายคนเริ่มร้องให้เพราะฝูงเป็ดที่เลี้ยงไว้ในโรงเรียนหลุดออกไปนอกคอกวารินกับกวางรีบพากันออกไปตามหาคุณเคยจับเป็ดไหมคะกวางถามพลางยิ้มขำคุณคิดว่าฉันเคยเหรอวารินตอบด้วยน้ำเสียงที่กึ่งจริงจังทั้งสองคนเดินตามฝูงเป็ดไปจนางทุ่นเป็ดตัวหนึ่งหลุดเข้าไปในพุ่มไม้และวารินพยายามเข้าไปจับมันแต่กลับลื่นล้มลงในโคลนกวางหัวเราะลั่น
คุณดูไม่เหมือนคนที่เคยลุยโคลนเลยค่ะนี่คุณจะช่วยฉันไหมหรือจะหัวเราะจนฉันจมโคลนวารินพูดพลางมองกวางที่ยังหัวเราะอยู่กวางยื่นมือมาช่วยดึงวารินขึ้นแต่กลับเสียหลักล้มลงในโคลนตามไปด้วยทั้งสองมองหน้ากันก่อนจะหัวเราะออกมาพร้อมกันดูสิเรากลายเป็นเด็กโคลนไปแล้วกวางพูดขำๆถ้าฉันบอกว่ามันสนุกคุณจะเชื่อไหมวารินตอบพลางยิ้มหลังจากจัดการฝูงเป็ดเรียบร้อยวารินและกวางช่วยกันล้างตัวที่ลำธารเล็กๆใกล้โรงเรียนน้ำเย็นสดชื่นทำให้วารินรู้สึกสบายใจอยู่ที่นี่คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนธรรมดาจริงๆวารินพูดขึ้นอย่างจริงจังแล้วที่กรุงเทพคุณไม่ธรรมดาเหรอคะฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ต้องแบกทุกอย่างไว้แต่ที่นี่ฉันได้ปล่อยวางกวางมองหน้าวารินอย่างอ่อนโยนบางครั้งความธรรมดาก็มีเสน่ห์ในตัวมันเองนะคะในคืนเดียวกันวารินนั่งมองมือที่เปื้อนโคลนจนสะอาดแล้วเธอคิดถึงรอยยิ้มของกวางและเสียงหัวเราะที่ทำให้หัวใจของเธอเบาสบายโลกธรรมดาของกวางกำลังทำให้เธอเปลี่ยนไปทีละนิดยามเย็นวันหนึ่งหลังจากวันทำงานที่เหน็ดเหนื่อยวารินนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่สายตาของเธอทอดไปยังแปลงดอกไม้ที่กวางกำลังรดน้ำอยู่ภาพนั้นทำให้เธอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวคุณยิ้มอะไรคะเสียงกวางดังขึ้นทำให้วารินสะดุ้งเล็กน้อยฉันแค่คิดอะไรเพลินๆค่ะวารินตอบพร้อมยกแก้วน้ำขึ้นมาจิบแก้เขินคิดถึงบ้านเหรอคะกวางถามพลางนั่งลงข้างๆไม่ค่ะแต่ก็ใกล้เคียงวารินตอบพร้อมหัวเราะเบาๆวันถัดมาวารินและกวางต้องช่วยกันจัดเตรียมสถานที่สำหรับงานโรงเรียนทั้งสองยืนติดกันในพื้นที่เล็กๆขณะจัดดอกไม้บนโต๊ะคุณจัดดอกไม้เก่งนะคะกวางชมฉันแค่ทำตามที่คุณสอนวารินพูดพลางยิ้มกวางแอบมองสายตาของวารินที่มองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรีบหันหน้ากลับไปฉันว่าดอกไม้นี่ควรอยู่ตรงนี้ค่ะวารินหัวเราะเบาๆคุณเขินเหรอคะใครเขินกันคะกวางปฏิเสธทันทีแต่ใบหน้าเริ่มแดงช่วงค่ำทั้งสองคนช่วยกันนับของบริจาคที่ได้รับจากชาวบ้านคุณวารินเก่งเรื่องตัวเลขไหมคะพอใช้ค่ะวารินตอบงั้นลองบอกหน่อยค่ะถ้าดอกไม้นี้มี30 ช่อแบ่งให้เด็ก10 คนคนละเท่าไหร่คะคุณล้อฉันเล่นเหรอคะคำถามนี้เด็กประถมก็ตอบได้ก็จริงค่ะแต่ฉันอยากรู้ว่าคุณจะตอบเร็วแค่ไหนกวางพูดยิ้ม3 ช่อค่ะวารินตอบอย่างมั่นใจผิดค่ะกวางยิ้มขำผิดยังไงคะเพราะฉันถามว่าดอกไม้ค่ะไม่ใช่ช่อดอกไม้วารินมองหน้ากวางอย่างอึ้งคุณหลอกฉันใช่ไหมฉันเปล่าค่ะแค่แกล้งสนุกระวังเธอค่ะคราวหน้าฉันจะแกล้งกลับวารินพูดพลางหัวเราะคืนนั้นวารินกลับมาที่ห้องพักเธอพบว่าตัวเองกำลังคิดถึงรอยยิ้มของกวางความจริงจังเวลาทำงานและเสียงหัวเราะที่มีเสน่ห์นี่เราคิดถึงเธอไปแล้วเหรอวารินพึมพำกับตัวเองในขณะเดียวกันกวางก็นั่งอยู่หน้ากระจกในห้องของเธอเองเธอคิดถึงสายตาของวารินที่มองมาที่เธอและรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่อธิบายไม่ได้หรือว่าเธอกำลังรู้สึกอะไรบางอย่างกับเรากวางพูดกับตัวเองเบาๆความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆในหัวใจของทั้งสองคนเริ่มเผยให้เห็นผ่านสายตาและการกระทำเล็กๆที่พวกเธอไม่อาจซ่อนจากกันได้อีกต่อไปหลังจากกิจกรรมโรงเรียนผ่านไปไม่กี่วันวารินได้รับสายจากแม่ตอนเช้าตรู่น้ำเสียงปลายสายเต็มไปด้วยความกังวลวารินลูกอยู่ที่นั่นนานเกินไปแล้วนะกลับกรุงเทพได้แล้ว
แม่ขนูเพิ่งมาเองวารินพยายามอธิบายแต่แม่กลับตัดบทแม่รู้ว่าลูกทำงานเพื่อสังคมแต่ลูกต้องกลับมาทำงานที่เหมาะสมกับฐานะของเราที่สำคัญแม่ได้ยินเรื่องผู้หญิงที่ลูกไปสนิทสนมด้วยคำพูดนั้นทำให้วารินนิ่งไปชั่วครู่แม่หมายถึงกวางเหรอคะเธอเป็นคนดีแต่ไม่เหมาะกับลูกเสียงแม่หนักแน่นวารินเดินออกไปที่ลานโรงเรียนเจอกวางกำลังนั่งวาดภาพเธอพยายามทำตัวปกติแต่กวางก็สังเกตเห็นความเงียบผิดปกติคุณดูเหมือนมีอะไรในใจนะคะกวางพูดพลางยิ้มให้แค่คิดอะไรนิดหน่อยค่ะวารินตอบคุณวารินปกติคิดดังนะคะถ้าวันนี้เงียบขนาดนี้ต้องมีอะไรแน่ๆวารินหัวเราะแห้งๆคุณนี่เก่งจังนะคะแล้วตกลงคืออะไรล่ะคะในที่สุดวารินตัดสินใจบอกความจริงแม่ฉันอยากให้ฉันกลับกรุงเทพเข้าใจค่ะแต่คุณอยากกลับไหมกวางถามด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายวารินนิ่งไปสักพักก่อนตอบฉันไม่อยากกลับแต่แม่ฉันรู้เรื่องของเรากวางชะงักไปก่อนจะพยายามยิ้มคุณหมายถึงเรื่องที่เราสนิทกันใช่ไหมคะแม่ฉันคิดว่ามันเกินกว่านั้นแล้วมันเกินกว่านั้นจริงๆไหมกวางถามด้วยสายตาที่แฝงความหวังวารินมองตอบก่อนจะยิ้มเศร้าๆฉันไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากเสียคุณไปก่อนที่ทั้งสองจะพูดอะไรต่อเสียงโทรศัพท์ของวารินดังขึ้นอีกครั้งนี้เป็นพ่อของเธอวารินพ่อส่งคนไปรับลูกพรุ่งนี้เตรียมตัวด้วยพ่อขนูยังไม่อยากกลับวารินตอบด้วยความโมโหลูกกำลังทำให้ครอบครัวเสียหน้าพ่อไม่อนุญาตให้ลูกอยู่ต่อวารินวางสายด้วยอารมณ์สับสนก่อนจะหันไปหากวางพวกเขาไม่ยอมรับความสัมพันธ์ของเราแต่เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันนี่คะกวางพูดติดตลกแต่สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดกวางจับมือวารินเบาๆถ้าคุณต้องกลับไปฉันก็เข้าใจนะคะแล้วคุณจะรอฉันไหมกวางยิ้มบางๆฉันรอคุณได้ค่ะถ้าคุณสัญญาว่าจะกลับมาคืนวันนั้นวารินนั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเธอคิดถึงคำพูดของกวางและคำสั่งของครอบครัวความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจทำให้เธอรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ง่ายเลยเช้าวันที่วารินต้องกลับกรุงเทพเธอเก็บกระเป๋าด้วยใจที่หนักรถคันหรูจอดรออยู่หน้าโรงเรียนกวางยืนอยู่ไม่ไกลมองภาพนั้นด้วยแววตาที่ซ่อนความเศร้าคุณจะกลับกรุงเทพจริงๆใช่ไหมคะกวางถามวารินพยักหน้าฉันต้องไปแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะลืมคุณกวางพยายามฝืนยิ้มถ้าคุณไปแล้วอย่าลืมว่าชีวิตของคุณสำคัญที่สุดนะคะอย่าทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดเพราะฉันคุณกำลังบอกให้ฉันยอมแพ้เหรอคะเปล่าค่ะฉันแค่กวางหยุดพูดก่อนจะถอนหายใจฉันแค่ไม่อยากเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องต่อสู้กับครอบครัวของคุณเมื่อกลับถึงกรุงเทพวารินต้องเผชิญหน้ากับพ่อแม่ทันทีลูกคิดอะไรอยู่ไปอยู่ที่นั่นกับผู้หญิงธรรมดาแบบนั้นลูกควรรู้ว่าลูกมีหน้าที่ต้องทำเพื่อครอบครัวแม่พูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวแต่แม่คะชีวิตหนูคือของหนูไม่ใช่แค่ของครอบครัววารินตอบกลับลูกกำลังลืมตัวว่าสิ่งที่ลูกมีอยู่ทุกวันนี้เพราะใครพ่อแทรกหนูไม่ได้ลืมแต่ถ้าความสุขของหนูต้องแลกกับการทำตามที่ทุกคนคาดหวังไปหมดหนูก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าในเวลาเดียวกันกวางใช้ชีวิตในชนบทต่อไปเธอพยายามตัดใจจากวารินเพราะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจทำให้วารินต้องเจ็บปวดเย็นวันหนึ่งขณะที่เธอนั่งวาดภาพในห้องกวางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความจากวารินที่ส่งมาอย่างต่อเนื่อง
ฉันคิดถึงคุณทุกอย่างที่นี่มันหนักหนาแต่ฉันไม่ยอมแพ้กวางอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยความรู้สึกหลากหลายก่อนจะตัดสินใจส่งข้อความกลับไปคุณควรโฟกัสกับครอบครัวนะคะวารินอ่านข้อความนั้นและรู้ได้ทันทีว่ากวางกำลังถอยห่างหลังจากเผชิญหน้ากับครอบครัวหลายครั้งวารินเริ่มมองหาวิธีพิสูจน์ตัวเองเธอตัดสินใจใช้เงินส่วนตัวเปิดโปรเจกต์การศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนชนบทโดยไม่พึ่งพาเงินหรือทรัพยากรจากครอบครัวลูกจะทำแบบนี้จริงๆเหรอแม่ถามด้วยน้ำเสียงที่แฝงความผิดหวังใช่ค่ะหนูอยากทำบางอย่างที่เป็นของตัวเองและที่สำคัญหนูอยากพิสูจน์ว่าความรักที่หนูมีให้กวางไม่ใช่เรื่องไร้สาระหลังจากโปรเจกต์เริ่มต้นได้ไม่นานวารินกลับไปหากวางโดยไม่บอกล่วงหน้าเธอปรากฏตัวที่หน้าโรงเรียนในวันหนึ่งคุณมาทำอะไรที่นี่คะกวางถามอย่างตกใจฉันมาพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าฉันไม่ยอมแพ้แต่มันจะทำให้คุณลำบากนะคะคุณเคยถามฉันไหมว่าฉันอยากลำบากเพื่อใครคุณคือคำตอบวารินพูดด้วยแววตาจริงจังการเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้กวางเริ่มเข้าใจว่าวารินไม่ได้มองความรักครั้งนี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวแต่เป็นบางอย่างที่เธอยอมต่อสู้เพื่อรักษาไว้แม้ต้องแลกกับการท้าทายความคาดหวังของครอบครัวในเช้าของวันที่ดูเหมือนจะเป็นอีกวันที่สงบสุขวารินเดินทางมาที่โรงเรียนพร้อมตะกร้าอาหารที่เธอเตรียมมาฝากกวางแต่เมื่อมาถึงเธอกลับเห็นภาพที่ทำให้หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบกวางกำลังพูดคุยอยู่กับผู้หญิงอีกคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสง่าทั้งสองดูสนิทสนมกันจนเกินปกติหญิงคนนั้นเอื้อมมือไปแตะไหล่กวางอย่างอ่อนโยนในขณะที่กวางหัวเราะเบาๆวารินหยุดอยู่ตรงนั้นความรู้สึกทั้งโกรธทั้งเจ็บปวดผสมปนเปกันเธอเดินตรงเข้าไปหาโดยที่ทั้งสองยังไม่ทันสังเกตนี่คืออะไรวารินถามด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยกวางหันมาพบเธอด้วยความตกใจวารินคุณมาที่นี่ทำไมคะฉันถามว่ามันคืออะไรวารินย้ำพลางมองไปที่ผู้หญิงอีกคนผู้หญิงคนนั้นรีบแนะนำตัวฉันชื่อป่านค่ะเป็นเพื่อนเก่าของกวางแต่คำพูดของป่านไม่ได้ช่วยให้วารินสบายใจขึ้นเธอมองไปยังกวางเพื่อนเก่าหรืออะไรมากกว่านั้นกวางหลบสายตาไม่กล้าพูดอะไรที่อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงถ้าคุณไม่อธิบายฉันจะถือว่าคำตอบชัดเจนแล้ววารินพูดเสียงเข้มก่อนจะหันหลังเดินออกไปป่านมองตามวารินด้วยความสงสารกวางทำไมเธอไม่อธิบายล่ะกวางถอนหายใจยาวฉันไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้วารินมีปัญหากับครอบครัวอยู่แล้วถ้าฉันบอกความจริงเกี่ยวกับเธอและมันอาจทำให้เธอรู้สึกว่าเธอต้องสู้เพื่อฉันทั้งที่ฉันอาจจะไม่คู่ควรป่านจับมือกวางเบาๆแต่ถ้าเธอไม่พูดความเข้าใจผิดนี้จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงกว่าเดิมในขณะที่กวางสับสนกับการตัดสินใจวารินกลับมาถึงที่พักด้วยความรู้สึกเจ็บปวดเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและลังเลที่จะโทรหากวางแต่สุดท้ายก็วางโทรศัพท์ลงเธอรู้สึกเหมือนความพยายามทั้งหมดที่เธอทำเพื่อความรักครั้งนี้ถูกทำลายลงในพริบตา2 วันต่อมาวารินตัดสินใจไปที่โรงเรียนอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มาพร้อมความอบอุ่นเธอพูดกับกวางด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาฉันมาที่นี่เพื่อบอกลากวางมองเธอด้วยสายตาที่เจ็บปวดคุณจะไม่ฟังคำอธิบายของฉันเลยเหรอคะฉันเคยคิดว่าคุณคือคนที่ทำให้ฉันอยากต่อสู้เพื่อรักแต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรทำแบบนั้นต่อไปไหม
กวางยืนนิ่งมองวารินเดินจากไปพร้อมกับความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจเธอส่วนวารินเดินออกไปด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและความสงสัยว่าความรักที่เธอเชื่อมั่นมาตลอดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาหรือเปล่าเวลาผ่านไป2 สัปดาห์หลังจากความเข้าใจผิดที่โรงเรียนวารินกลับมากรุงเทพและทุ่มเทให้กับโปรเจกต์พัฒนาชุมชนที่เธอเริ่มต้นเธอพยายามหันเหความสนใจจากความเจ็บปวดด้วยการทำงานอย่างหนักแต่ลึกๆแล้วเธอไม่สามารถหยุดคิดถึงกวางได้คุณวารินคะจะประชุมต่อเลยไหมคะเลขาถามวารินสะดุ้งจากความคิดตัวเองค่ะประชุมต่อเลยในขณะเดียวกันกวางยังคงอยู่ที่ชนบททุกครั้งที่เธอวาดภาพสายตาของเธอกลับมองไปยังโต๊ะว่างๆที่วารินเคยนั่งคุณยังคิดถึงเธออยู่เหรอป่านถามขณะเดินเข้ามากวางยิ้มเศร้าๆทุกวันเลยล่ะฉันรู้ว่าฉันทำให้เธอเสียใจแต่ฉันไม่รู้ว่าควรทำยังไงให้มันดีขึ้นในคืนหนึ่งวารินนั่งอยู่ในห้องทำงานเธอหยิบปากกาและกระดาษขึ้นมาเขียนกวางฉันไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้แต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันคิดถึงคุณมากกว่าที่ฉันคิดว่ามันจะเป็นไปได้เธอหยุดเขียนก่อนจะพับกระดาษและเก็บมันไว้ในลิ้นชักกวางเองก็ทำแบบเดียวกันเธอพยายามเขียนข้อความในโทรศัพท์หลายครั้งแต่ก็ลบออกทุกครั้งก่อนจะส่งวารินเริ่มพบว่าความรักครั้งนี้กำลังเปลี่ยนแปลงเธอไม่ใช่คนที่เพียงแค่ยอมรับสิ่งที่ครอบครัวกำหนดแต่เธอกำลังเรียนรู้ที่จะสร้างชีวิตที่เธอต้องการในขณะเดียวกันกวางเริ่มหันมามองตัวเองและถามว่าอะไรที่ทำให้เธอกลัวจนไม่กล้าอธิบายความจริงฉันกลัวว่าฉันจะไม่ดีพอสำหรับเธอกวางพูดกับตัวเองเย็นวันหนึ่งวารินได้รับข้อความจากป่านฉันรู้ว่าคุณยังเจ็บปวดแต่กวางยังคิดถึงคุณเสมอเธอเสียใจที่ทำให้คุณผิดหวังฉันแค่อยากให้คุณรู้เรื่องนี้วารินมองข้อความนั้นอยู่นานก่อนจะตอบกลับฉันก็ยังคิดถึงเธอแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงปานส่งข้อความกลับมาอย่างรวดเร็วบางครั้งการเริ่มต้นใหม่ก็แค่การกลับไปพูดคุยกันอีกครั้งทั้งวารินและกวางเริ่มตระหนักว่าความรักครั้งนี้มีค่าพอที่จะพยายามรักษาแม้ว่าในตอนนี้พวกเธอจะยังไม่รู้ว่าจะก้าวต่อไปยังไงแต่สายใยที่ยังคงเชื่อมโยงพวกเธอก็เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งในเมืองหลวงที่แสนวุ่นวายมีงานแสดงศิลปะที่รวบรวมผลงานจากศิลปินหลากหลายที่เน้นความเรียบง่ายและสะท้อนถึงวิถีชีวิตชนบทวารินเดินเข้ามาในงานนี้เพื่อพักสมองจากตารางงานที่หนักหน่วงเธอไม่รู้มาก่อนเลยว่ากวางคือหนึ่งในศิลปินที่ส่งผลงานมาแสดงเธอเดินผ่านภาพวาดหลักสีสันจนกระทั่งหยุดอยู่หน้าภาพหนึ่งมันเป็นภาพทุ่งนาในยามเย็นที่เงียบสงบแต่ในมุมนั้นมีหญิงสาว2 คนกำลังนั่งอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่ายวารินรู้สึกถึงความคุ้นเคยภาพนี้เหมือนกำลังเล่าเรื่องของเธอกับกวางชอบภาพนี้เหรอคะเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากด้านหลังวารินหันกลับไปพบว่ากวางยืนอยู่ตรงนั้นในชุดเรียบง่ายที่สะท้อนตัวตนของเธอมันดูเหมือนจริงเกินไปหน่อยวารินตอบกลับน้ำเสียงของเธอเย็นชาแต่ดวงตาเผยถึงความรู้สึกที่อัดแน่นกวางยิ้มบางๆฉันไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่ฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เจอคุณหรือภาพนี้วารินพูดพลางมองไปที่ภาพมันเล่าทุกอย่างที่ฉันพยายามลืมกวางเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นแต่ฉันอยากถ่ายทอดสิ่งที่ฉันรู้สึกแล้วคุณรู้สึกยังไงล่ะ
คำถามของวารินทำให้กวางนิ่งไปเธอก้มหน้าก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาฉันคิดถึงคุณและฉันเสียใจที่ฉันไม่กล้าอธิบายในวันนั้นวารินมองกวางความเจ็บปวดในใจเธอยังไม่หายไปแต่ความคิดถึงที่เธอพยายามเก็บซ่อนไว้ก็ปะทุขึ้นคุณรู้ไหมว่าฉันรู้สึกเหมือนตัวเองถูกทิ้งให้ต่อสู้คนเดียวฉันพยายามทำให้ความรักครั้งนี้มีค่าแต่คุณกลับกวางมองวารินด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดฉันรู้ฉันผิดฉันกลัวว่าคุณจะต้องลำบากเพราะแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความกลัวของฉันทำร้ายคุณมากกว่าที่ฉันคิดทั้งสองคนยืนเงียบอยู่สักพักก่อนที่กวางจะพูดขึ้นถ้าคุณยังให้โอกาสฉันอยากลองอีกครั้งฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ถอยอีกต่อไปวารินถอนหายใจยาวฉันไม่รู้ว่ามันจะง่ายแต่ถ้าคุณยืนยันที่จะไม่หนีฉันก็จะไม่หนีเหมือนกันเสียงเพลงเบาๆในงานแสดงศิลปะเริ่มดังขึ้นเมื่อพวกเธอพูดคุยกันถึงสิ่งที่หลงเหลืออยู่และสิ่งที่พวกเธออยากสร้างขึ้นใหม่แม้จะยังมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าแต่การพบกันครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่เริ่มต้นสร้างความเชื่อมั่นใหม่ในหัวใจที่แตกสลายหลังจากงานศิลปะวันนั้นวารินตัดสินใจขอให้กวางออกไปพบกันที่คาเฟ่เล็กๆใกล้สวนสาธารณะความเงียบระหว่างพวกเธอในช่วงแรกถูกเติมเต็มด้วยเสียงกาแฟไหลในเครื่องชงกวางวารินเริ่มพูดน้ำเสียงเธอแผ่วแต่หนักแน่นฉันอยากให้เราลองเริ่มต้นใหม่แต่มันจะไม่เหมือนเดิมฉันอยากให้เราพูดทุกอย่างที่เรารู้สึกจริงๆไม่ต้องกลัวกวางพยักหน้าฉันเองก็อยากเริ่มใหม่เหมือนกันแต่ฉันต้องบอกอะไรคุณก่อนเธอเล่าถึงความกลัวที่เกิดขึ้นความกลัวว่าจะไม่ดีพอสำหรับวารินและความกดดันจากการที่เธอคิดว่าตัวเองเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรเหมาะสมกับโลกของวารินฟังอย่างตั้งใจก่อนจะตอบคุณไม่ต้องเหมาะสมกับโลกของฉันเพราะฉันอยากสร้างโลกที่มีคุณอยู่ด้วยฉันแค่ต้องการให้เราซื่อสัตย์ต่อกันไม่กี่วันต่อมาวารินกลับไปบ้านเพื่อพบครอบครัวของเธอรู้ว่านี่คือเวลาที่เธอต้องยืนหยัดวารินแม่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เหมาะสมแม่ของวารินพูดขณะนั่งอยู่ในห้องรับแขกหรูแม่คะวารินตอบอย่างสงบหนูรู้ว่าแม่อยากให้หนูมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในสายตาของคนอื่นแต่ความสมบูรณ์แบบของหนูคือการมีคนที่รักและเข้าใจหนูอยู่ข้างๆแต่เธอไม่มีอะไรเหมาะกับเราเลยนะวารินเธอเป็นใครก็ไม่รู้พ่อของวารินเสริมเธออาจไม่ใช่คนที่แม่กับพ่อคาดหวังแต่เธอคือคนที่ทำให้หนูรู้ว่าความสุขจริงๆคืออะไรวารินย้ำในขณะที่วารินกำลังต่อสู้กับครอบครัวกวางก็พยายามเปลี่ยนมุมมองของตัวเองเธอตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการศิลปะเพื่อสังคมในชุมชนทำให้เธอรู้สึกมั่นใจมากขึ้นฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครแต่ฉันอยากเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดสำหรับเรากวางพูดกับตัวเองเมื่อวารินและกวางเจอกันอีกครั้งพวกเธอเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นฉันยังไม่รู้ว่าครอบครัวของฉันจะยอมรับคุณได้ไหมวารินยอมรับกวางยิ้มบางๆฉันไม่ได้ต้องการให้พวกเขายอมรับทันทีแต่ฉันอยากให้เราสองคนเข้มแข็งพอที่จะรอสะพานแห่งความรักเริ่มถูกสร้างขึ้นจากการสื่อสารอย่างเปิดใจการยืนหยัดของวารินต่อครอบครัวและความพยายามของกวางที่จะเป็นตัวเองในแบบที่เธอภูมิใจทั้งคู่รู้ดีว่าอุปสรรคยังคงมีอยู่แต่พวกเธอพร้อมจะจับมือกันก้าวผ่านไปหลังจากการเผชิญหน้าครั้งก่อนครอบครัวของวารินตัดสินใจใช้แผนใหม่เพื่อบีบให้เธอเลือกครอบครัวและธุรกิจแทนความรักถ้าลูกยังยืนกรานที่จะคบกับผู้หญิงคนนั้น
เราคงต้องถอนชื่อของลูกออกจากแผนการสืบทอดธุรกิจพ่อของวารินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาวารินรู้สึกเหมือนถูกผลักให้อยู่ในมุมที่ไม่มีทางออกแต่เธอเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจในเวลาเดียวกันกวางเองก็เริ่มสัมผัสถึงแรงกดดันจากสังคมเล็กๆในชนบทที่เริ่มซุบซิบถึงความสัมพันธ์ของเธอกับวารินกวางเธอแน่ใจหรือที่จะไปยุ่งกับคนรวยขนาดนั้นชีวิตของเธอไม่เข้ากับเขาหรอกเพื่อนคนหนึ่งพูดกวางนิ่งไปครู่หนึ่งแต่กลับตอบด้วยรอยยิ้มเราอาจมาจากโลกที่ต่างกันแต่สิ่งที่สำคัญคือเราสองคนเห็นคุณค่าของกันและกันแต่ภายใต้ความเข้มแข็งนั้นกวางยังคงเผชิญกับความกลัวในใจที่เกิดจากอดีตของเธออดีตที่เธอพยายามปิดบังวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเตรียมงานศิลปะที่สตูดิโอเล็กๆมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานที่รู้เรื่องในอดีตของกวางเธอคิดจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปจริงๆเหรอถ้าครอบครัวของวารินรู้ว่าเธอเคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินพวกเขาจะยอมรับเธอได้เหรอคำพูดนั้นกระทบความมั่นใจของกวางอย่างหนักแต่เธอไม่ยอมปล่อยให้มันมาทำลายเธออดีตของฉันอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันเข้มแข็งจนถึงวันนี้กวางตอบกลับกวางตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะกล้าทำเธอเดินทางไปพบครอบครัวของวารินเพื่อแสดงจุดยืนของตัวเองเมื่อกวางเข้ามาในบ้านหลังใหญ่เธอถูกจ้องมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่ยอมรับคุณเป็นใครถึงกล้ามาที่นี่แม่ของวารินถามกวางสูดลมหายใจลึกก่อนจะตอบฉันอาจไม่มีทุกอย่างเหมือนพวกคุณแต่สิ่งที่ฉันมีคือความรักที่แท้จริงต่อวารินและฉันจะไม่ยอมให้ความกลัวหรืออคติมาขวางความสุขของเราความรักไม่ได้ช่วยให้ครอบครัวอยู่รอดได้พ่อของวารินพูดกวางมองพ่อของวารินตรงๆคุณอาจพูดถูกแต่ความรักสามารถสร้างแรงผลักดันให้คนเราสู้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าได้และฉันพร้อมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นกวางแสดงความกล้าหาญในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนและวารินยืนหยัดเคียงข้างเธอแม้ว่าครอบครัวยังคงยืนกรานที่จะไม่ยอมรับแต่ทั้งคู่ก็เริ่มเห็นแสงแห่งความหวังในความสัมพันธ์ของพวกเธอหลังจากการเผชิญหน้าครั้งใหญ่กับครอบครัวของวารินกวางกลับมาพร้อมกับคำถามในใจว่าเธอควรยืนหยัดต่อไปหรือไม่ขณะเดียวกันวารินต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งครอบครัวและหน้าที่ในธุรกิจคืนหนึ่งที่คฤหาสน์ของวารินพ่อของเธอเรียกเธอมาเพื่อพูดคุยวารินถ้าลูกเลือกเธอคนนั้นลูกจะไม่ได้อะไรจากครอบครัวนี้เลยไม่ใช่ธุรกิจไม่ใช่สมบัติไม่ใช่ชื่อเสียงใดๆทั้งสิ้นวารินยิ้มบางๆพ่อคะถ้าสิ่งที่หนูได้มาคือความรักที่แท้จริงหนูว่ามันก็คุ้มค่ามากพอแล้วในขณะที่วารินยืนยันในความรักของเธอกวางกลับตัดสินใจบางอย่างที่เธอคิดว่าสำคัญที่สุดเธอเริ่มหางานใหม่ในเมืองอื่นเพื่อออกจากชีวิตของวารินฉันอยากให้วารินมีชีวิตที่ดีที่สุดแม้ฉันจะไม่ได้อยู่ในนั้นกวางพูดกับตัวเองขณะเก็บกระเป๋าเมื่อวารินรู้เรื่องเธอรีบไปหากวางทันทีทำไมคุณถึงคิดจะไปวารินถามน้ำเสียงเธอสั่นกวางสบตาเธอด้วยความเจ็บปวดเพราะฉันไม่อยากเป็นตัวถ่วงให้คุณต้องสูญเสียทุกอย่างวารินจับมือกวางไว้แน่นสิ่งเดียวที่ฉันจะสูญเสียจริงๆคือคุณในวันนั้นเองกวางตัดสินใจเปลี่ยนความคิดเธอเริ่มเดินหน้าในสิ่งที่เธอทำได้พิสูจน์ว่าความรักของเธอมีคุณค่าเธอก่อตั้งโครงการศิลปะเพื่อช่วยเหลือเด็กในชุมชนโดยไม่หวังผลกำไรโครงการนี้ได้รับความสนใจจากสื่อและผู้คนในสังคมรวมถึงครอบครัวของวารินเธอคนนี้ไม่ใช่แค่คนธรรมดาเธอ
เป็นคนที่มีจิตใจยิ่งใหญ่แม่ของวารินเริ่มพูดถึงกวางหลังจากได้เห็นผลงานในงานเปิดตัวโครงการของกวางครอบครัวของวารินตัดสินใจเข้าร่วมด้วยพวกเขาเห็นภาพกวางยิ้มให้กับเด็กๆที่มาขอบคุณเธอลูกเลือกผู้หญิงคนนี้จริงๆใช่ไหมแม่ของวารินถามใช่ค่ะเพราะเธอทำให้หนูเห็นว่าชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่เราสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้พ่อของวารินถอนหายใจถ้าเธอสามารถทำให้ลูกเรามีความสุขได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดไว้บางทีเราอาจต้องยอมรับทั้งกวางและวารินพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือสถานะแต่ขึ้นอยู่กับการเป็นตัวของตัวเองและสร้างความสุขให้กันและกันครอบครัวของวารินเริ่มเปิดใจและทั้งคู่ก็เตรียมตัวสำหรับชีวิตใหม่ที่สร้างขึ้นด้วยหัวใจของพวกเธอเองหลังจากได้รับการยอมรับจากครอบครัววารินตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเธอธุรกิจของครอบครัวมันดีสำหรับพวกเขาแต่ไม่ใช่สำหรับฉันวารินพูดกับกวางในคืนที่ทั้งสองนั่งมองดาวอยู่ริมทุ่งแล้วคุณอยากทำอะไรล่ะกวางถามพร้อมทั้งยิ้มบางๆวารินมองไปยังดวงดาวฉันอยากสร้างบางอย่างที่สะท้อนตัวตนของฉันบางอย่างที่ช่วยสร้างความสุขให้คนอื่นเหมือนที่คุณทำกับโครงการศิลปะของคุณวารินเริ่มก่อตั้งธุรกิจเล็กๆที่ให้พื้นที่กับศิลปินรุ่นใหม่โดยมีโครงการรวมกับกวางเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กในชุมชนชนบทได้แสดงผลงานคุณคิดว่าเราจะทำมันได้ไหมวารินถามในคืนหนึ่งขณะเธอกำลังร่างแผนงานกวางหยิบปากกาสีฟ้ามาวงข้อความบนแผนของวารินคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในตัวคุณคืออะไรเหรอคุณไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งที่คุณเชื่อแม้จะเจออุปสรรคใหญ่แค่ไหนก็ตามกวางตอบพร้อมยิ้มให้วารินหัวเราะแล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในตัวคุณคืออะไรล่ะคุณเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันกล้าฝันในวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังเตรียมพื้นที่จะแสดงงานศิลปะวารินเผลอหยิบแปรงทาสีขึ้นมาและลูบลงบนแก้มของกวางนี่วารินคุณทำอะไรเนี่ยกวางหัวเราะพร้อมทั้งพยายามเช็ดสีออกจากแก้มฉันแค่คิดว่าคุณเหมาะกับสีนี้วารินตอบพร้อมยิ้มกวนกวางหยิบแปรงอีกอันมาวาดสีใส่เสื้อของวารินงั้นคุณก็คงเหมาะกับสีนี้เหมือนกันทั้งสองหัวเราะอย่างมีความสุขคุณรู้ไหมว่าความสุขของฉันคืออะไรวารินถามหลังจากทั้งคู่หยุดหัวเราะกวางมองตาเธออะไรเหรอมันคือการได้อยู่ตรงนี้กับคุณวารินพูดพร้อมรอยยิ้มธุรกิจใหม่ของวารินเริ่มต้นอย่างมีความหวังและความสัมพันธ์ของทั้งสองยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นทั้งสองได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การให้หรือรับแต่คือการเดินไปข้างหน้าด้วยกันโดยไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหลังจากที่วารินเปิดตัวธุรกิจใหม่และได้รับการตอบรับจากคนรอบข้างครอบครัวของเธอเริ่มมองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวลูกสาวเธอมีความสุขจริงๆใช่ไหมวารินแม่ถามขณะเดินชมงานเปิดตัวนิทรรศการที่วารินจัดขึ้นร่วมกับกวางใช่ค่ะแม่ความสุขของหนูไม่ได้มาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่มาจากการที่ได้ทำในสิ่งที่หนูรักและอยู่กับคนที่หนูรักวารินตอบอย่างมั่นใจแม่ของเธอยิ้มบางทีแม่อาจต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ลูกเป็นตัวของตัวเองบ้างวันหนึ่งครอบครัวของวารินเชิญกวางมาร่วมงานเลี้ยงอาหารเย็นที่บ้านกวางดูเหมือนเธอจะเป็นคนที่ทำให้ลูกสาวฉันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นพ่อของวารินพูดขณะยกแก้วไวน์ก
กวางยิ้มอย่างเขินอาย ฉันไม่ได้ทำอะไรมากค่ะแค่เป็นตัวของตัวเองและคอยสนับสนุนวารินเท่านั้นในคืนนั้นกวางช่วยวารินเก็บจานในครัวฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้อยู่ในครอบครัวของคุณแบบนี้กวางพูดขณะเช็ดจานวารินยื่นมือไปแตะที่มือของกวางคุณไม่ได้แค่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฉันคุณคือครอบครัวของฉันในค่ำคืนหลังงานเลี้ยงทั้งสองกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของวารินเหนื่อยไหมวารินถามขณะกวางนั่งลงบนโซฟานิดหน่อยแต่ก็รู้สึกดีนะกวางตอบพร้อมรอยยิ้มวารินเดินมานั่งข้างกวางเอื้อมมือไปจับมือเธอกวางฉันอยากให้คุณรู้ว่าทุกสิ่งที่ฉันทำไม่ใช่แค่เพื่อฉันแต่เพื่อเรากวางมองตาวารินก่อนจะโน้มตัวเข้าไปใกล้คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญวารินยิ้มก่อนที่จะค่อยๆเอียงหน้ามาจุมพิษเบาๆบนหน้าผากของกวางทั้งสองนั่งใกล้กันในค่ำคืนนั้นโดยมีเพียงแสงไฟอบอุ่นที่ส่องมาราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหวเพื่อพวกเธอครอบครัวของวารินเริ่มเปิดใจยอมรับกวางและความสัมพันธ์ของทั้งคู่เติบโตขึ้นด้วยความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่มั่นคงและมีความสุขเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนหลังจากผ่านอุปสรรคมากมายวารินและกวางตัดสินใจย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็กๆที่ทั้งคู่เลือกด้วยกันบ้านที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติต้นไม้สูงใหญ่และเสียงนกร้องในตอนเช้านี่คือบ้านของเราใช่ไหมกวางถามขณะเดินถือกระถางต้นไม้เล็กๆไปวางที่ระเบียงใช่บ้านของเราและต้นไม้นั่นคือเพื่อนบ้านคนแรกวารินตอบพร้อมรอยยิ้มกวางหัวเราะคุณตั้งชื่อให้ต้นไม้เหรอแล้วมันชื่ออะไรล่ะชื่อเจ้าเงาะวารินตอบพร้อมสีหน้าจริงจังทำไมล่ะเพราะมันต้องล้างหน้าก่อนถึงจะเห็นความหล่อวารินตอบก่อนจะหัวเราะเมื่อกวางแกล้งตีแขนเธอในคืนหนึ่งทั้งสองนั่งอยู่ใต้แสงไฟสีส้มที่มุมระเบียงบ้านกวางกำลังวาดภาพในสมุดสเก็ตส่วนวารินนั่งอ่านหนังสือวารินกวางเรียกโดยไม่ละสายตาจากสมุดว่าไงถ้าคุณเป็นตัวละครในหนังสือคุณจะเป็นอะไรวารินคิดสักพักฉันน่าจะเป็นเจ้าหญิงในหอคอยดูเหมาะดีแต่คุณรู้ไหมว่าเจ้าหญิงต้องทำอะไรบ้างอะไรเหรอต้องรอให้เจ้าชายช่วยแต่ดูเหมือนคุณไม่รอเลยนะเพราะคุณปีนลงมาเองแถมยังลากฉันขึ้นไปด้วยอีกกวางพูดพร้อมหัวเราะวารินยิ้มงั้นฉันขอเปลี่ยนเป็นแม่มดแล้วกันทำไมล่ะเพราะฉันร่ายมนต์ให้คุณตกหลุมรักฉันไงกวางหยุดวาดรูปยิ้มเขินงั้นฉันก็คงเป็นคนที่ตกหลุมรักแม่มดตลอดไปในคืนเดียวกันขณะกวางกำลังเก็บสมุดสเก็ตวารินดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขนอะไรเนี่ยกวางถามพร้อมหัวเราะฉันแค่รู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตฉันวารินพูดด้วยเสียงนุ่มกวางมองตาวารินก่อนจะพึมพำฉันเองก็เหมือนกันวารินโน้มตัวไปใกล้ค่อยๆจูบที่หน้าผากของกวางและเลื่อนมาที่แก้มอย่างแผ่วเบากวางยิ้มนี่คุณจะร่ายมนต์ใส่ฉันอีกแล้วเหรอวารินกระซิบเปล่าฉันแค่แสดงความรักที่ฉันมีให้คุณทั้งสองจูบกันใต้แสงจันทร์อันอบอุ่นในค่ำคืนที่เหมือนหยุดนิ่งชีวิตใหม่ของวารินและกวางเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับความรักที่อบอุ่นและแรงบันดาลใจในการเดินหน้าสร้างอนาคตร่วมกันทั้งสองได้พิสูจน์ให้เห็นว่าอุปสรรคไม่ได้เป็นจุดจบของความรักแต่เป็นบทเรียนที่ทำให้รักนั้นเติบโตและมั่นคงยิ่งขึ้น
ของเรายังมีคำว่าเราไม่ว่าโลกจะเหวี่ยงเราไปทางใดฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอแม้ระยะทางจะกันเราไว้แม้เสียงหัวใจใครจะไม่ยอมรับความรักนี้ไม่มีเงื่อนไขจะสู้ไปพร้อมเธอในทุกลมหายใจพรุ่งนี้ของเราจะสดใสจะข้ามผ่านคืนวันที่โหดร้ายจับมือกันเดินไปไม่หวั่นไหวเพราะเธอคือเหตุผลของการมีชีวิตพรุ่งนี้ของเราไม่ต้องกลัวเพราะรักของเราไม่ขาดกว่าคำพูดใดไม่มีสิ่งไหนจะมาพรากเธอจากใจพรุ่งนี้ของเราคือฝันที่กลายเป็นจริงเสียงลมพัดมาพร้อมกับความเงียบเหงาแต่เธอยังคงเป็นแสงในวันมืดมนแม้ความต่างจะบั่นทอนหัวใจเราฉันเชื่อในรักที่เธอให้ฉันแม้ใครจะพูดว่าเราไม่เหมาะแม้เส้นทางจะไม่ได้รวยได้ดอกไม้แต่เธอคือความฝันที่ฉันไม่อยากเสียไปจะสู้เพื่อรักนี้ด้วยหัวใจทั้งหมดพรุ่งนี้ของเราจะสดใสจะข้ามผ่านคืนวันที่โหดร้ายจับมือกันเดินไปไม่หวั่นไหวเพราะเธอคือเหตุผลของการมีชีวิตพรุ่งนี้ของเราไม่ต้องกลัวเพราะรักของเรามีค่ากว่าคำพูดใดไม่มีสิ่งไหนจะมาพรากเธอจากใจพรุ่งนี้ของเราคือฝันที่กลายเป็นจริงปล่อยให้คำค้นผ่านเลยไปปล่อยให้โลกนี้เป็นเพียงบททดสอบใจฉันและเธอจะเขียนบทใหม่บทแห่งรักที่ไม่มีใครพลาดไปได้พรุ่งนี้ของเราจะสดใสไม่มีใครเปลี่ยนแปลงทางของหัวใจจับมือกันไปสร้างฝันให้เป็นไปเพราะเธอคือเหตุผลของกายฉันพรุ่งนี้ของเราอยู่ไม่ไกลเพราะเราคือคำตอบของความรักแท้ไม่ว่า